เรื่องราวนี้เกิดในสมัยพุทธกาลเนิ่นนานมาแล้วณนครราชคฤห์มีหญิงสาวผู้หนึ่งเป็นธิดาเศรษฐีเป็นผู้มีจิตกุศลมากมีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์อยู่เต็มหัวใจปรารถนาจะออกบวชประพฤติธรรมมาตั้งแต่ยังเด็กจนกระทั่งเติบโตเป็นสาวจึงกล่าวกับบิดามารดาว่ามีความประสงค์จะออกบวชและขออนุญาตเพื่อออกบวชบิดามารดากล่าวว่าตระกูลเหล่านี้มีทรัพย์สมบัติมากและเจ้าก็เป็นธิดาคนเดียวของเราเจ้าไม่ควรจะบวชแม้นางจะอ้อนวอนอยู่บ่อยๆก็ไม่ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาจนหญิงนั้นได้แต่งงานแล้วไปอยู่ในตระกูลของสามีซึ่งเป็นผู้มีศีลธรรมอันดีจนวันหนึ่งนางก็กล่าวขอสามีว่าขออนุญาตบวชสามีก็กล่าวว่าฉันจักให้เธอบวชแล้วสามีก็พาภรรยาของตนไปยังสำนักของภิกษุณีด้วยบริขารเป็นอันมากโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าหญิงนั้นตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วโดยไม่รู้ตัวในที่สุดหญิงนั้นก็ได้บวชในสำนักของภิกษุณีที่ฝักใฝ่ในพระเทวทัตจนเวลาผ่านไปครรภ์ของภิกษุณีก็ปรากฏขึ้นชัดเจนภิกษุณีอื่นๆทั้งหลายเห็นดังนั้นจึงตั้งข้อสงสัยและแสดงอาการรังเกียจจึงสอบถามว่านี่เป็นเรื่องอย่างไรกันภิกษุณีนั้นกล่าวว่าท่านทั้งหลายข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องใดแต่ศีลของข้าพเจ้ายังบริบูรณ์อยู่พวกภิกษุณีอื่นจึงปรึกษากันแล้วนำนางไปหาพระเทวทัตให้ตัดสินพระเทวทัตเกรงว่าสำนักของตนจะเสื่อมเสียจึงไม่ได้สอบสวนใดๆให้รอบคอบแต่ตัดสินไปเลยว่าภิกษุณีนี้ไม่เป็นสมณะให้สึกไปเสียนางภิกษุณีได้ฟังคำของพระเทวทัตแล้วเกิดความเสียใจจึงพูดกับเหล่าภิกษุณีอื่นๆว่าพวกท่านอย่าให้ดิฉันชิบหายเลยดิฉันมิได้บวชมุ่งหมายพระเทวทัตแต่ดิฉันบวชมุ่งหมายเฉพาะพระบรมศาสดาเท่านั้นขอพวกท่านจงพาดิฉันไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหารเถิดก็ยังดีนะคะที่เหล่าภิกษุณีอื่นๆยังฟังคำนางอยู่จึงได้พานางไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้ากราบทูลความนั้นให้ทรงทราบแม้พระพุทธเจ้าจะทรงทราบว่าภิกษุณีนี้ตั้งครรภ์ในเวลาเป็นคฤหัสถ์เป็นแน่แต่เพื่อจะเปลื้องความสงสัยของชนเหล่าอื่นจึงมีรับสั่งให้ทูลเชิญพระเจ้าประเสนที่โกศลมหาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขามหาอุบาสิกาและตระกูลใหญ่ๆอื่นๆที่มีชื่อเสียงเมื่อพุทธบริษัททั้ง4ประชุมกันแล้วจึงตรัสเรียกพระอุบาลีเถระมาว่าเธอจงไปชำระกรรมของภิกษุณีนี้ในท่ามกลางบริษัท4เถิดพระอุบาลีทูลรับพระดำรัสแล้วจึงไปยังท่ามกลางที่ตัดสินนั้นนั่งบนอาสนะแล้วบอกนางวิสาขาอุบาสิกาว่าดูก่อนวิสาขาท่านจงไปจงทำให้รู้โดยถ่องแท้ว่าภิกษุณีนั้นมีครรภ์นี้ก่อนหรือหลังบวชนางวิสาขาจึงรับคำแล้วจึงให้กั้นม่านขึ้นแล้วเรียกนางภิกษุณีเข้าไปแล้วตรวจดูมือเท้าสะดือและลักษณะของครรภ์แล้วนับวันนับเดือนสอบประวัติย้อนหลังโดยละเอียดแล้วก็ทราบชัดเจนว่านางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวชพระอุบาลีเถระจึงได้ประกาศตัดสินว่านางภิกษุณีรูปนี้ยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วกราบทูลเนื้อความให้พระบรมศาสดาทรงทราบพระพุทธองค์ได้ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่พระอุบาลีเถระว่าชำระความได้ถูกต้องยุติธรรมนางภิกษุณีนั้นเมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วจึงไหว้ภิกษุสงฆ์และถวายบังคมพระศาสดาแล้วกลับไปยังสำนักภิกษุณีพร้อมกับภิกษุณีทั้งหลายนางอุ้มท้องอยู่ในสำนักนางภิกษุณีจนครบกำหนดก็คลอดลูกชายออกมาแล้วเลี้ยงดูตามมีตามเกิดด้วยความช่วยเหลือของเหล่าภิกษุณีในสำนักวันหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จพระราชดำเนินไปใกล้สำนักภิกษุณีได้ยินเสียงทารกร้องจึงเสด็จเข้าไปยังกุฏิที่มีเสียงเด็กร้องลอดออกมาแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นนางภิกษุณีรูปหนึ่งกำลังเลี้ยงทารกน้อยอยู่จึงตรัสถามก็ทรงทราบและทรงเห็นว่าภิกษุณีมีความลำบากในการเลี้ยงลูกจึงตรัสขอไปเลี้ยงเป็นโอรสบุญธรรมในพระราชวังนางก็ตักใจมอบให้ไปเพื่อเห็นแก่อนาคตของลูกน้อยเด็กน้อยได้รับขนานนามว่ากุมารกัสสปะแปลว่ากัสสปะผู้ได้รับการเลี้ยงดูดุจพระราชกุมารอื่นๆจนเวลาผ่านไปกุมารกัสสปะเจริญเติบโตขึ้นได้วิ่งเล่นกับราชกุมารอื่นๆในวัยเดียวกันแต่เมื่อขัดใจกันขึ้น
กุมารกัสสปะก็มักจะใช้มือตีเพื่อนๆเหล่านั้นแล้วถูกเพื่อนๆติเตียนว่าพวกเราถูกเด็กไม่มีพ่อแม่ตีกุมารกัสสปะจึงเกิดความสงสัยจึงกราบทูลถามพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งพระองค์ก็พยายามบ่ายเบี่ยงปกปิดมาโดยตลอดแต่เมื่อถูกอ้อนวอนรบเร้าหนักขึ้นก็ไม่สามารถจะปกปิดได้จึงตรัสบอกความจริงว่ามารดาของเจ้าเป็นภิกษุณีเรานำเจ้ามาจากสำนักนางภิกษุณีกุมารกัสสปะได้ทราบความจริงแล้วรู้สึกสลดใจในชะตาชีวิตของตนจึงกราบทูลขออนุญาตบวชพระราชาทรงรับสั่งว่าดีแล้วและให้กุมารกัสสปะบวชในสำนักของพระศาสดาเป็นสามเณรฝ่ายนางภิกษุณีผู้เป็นมารดาของสามเณรกุมารกัสสปะตั้งแต่วันที่พระเจ้าประเสนที่โกศลรับเอาบุตรของนางไปชุบเลี้ยงเป็นต้นมาน้ำตาของนางก็ได้ไหลหลั่งเพราะความทุกข์เกิดจากการพัดพรากจากบุตรผู้เป็นที่รักเป็นเวลานานถึง12 ปีแม้ต่อมาจะทราบว่าบุตรชายของนางมาบวชแล้วก็ตามแต่นางก็ยังมิได้เห็นหน้าสามเณรลูกชายเลยจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งภิกษุณีได้พบสามเณรกุมารกัสสปะกำลังออกเดินรับบิณฑบาตอยู่ด้วยความดีใจมากนางได้ร้องเรียกขึ้นว่าลูกลูกแล้ววิ่งเข้าไปหาเพื่อสวมกอดสามเณรลูกชายแต่เพราะว่านางรีบร้อนเกินไปจึงสะดุดล้มเสียก่อนฝ่ายสามเณรกุมารกัสสปะคิดว่าถ้าหากว่าเราเข้าไปพยุงและพูดกับมารดาด้วยถ้อยคำอันไพเราะแล้วนางก็ยิ่งเกิดความสิเนหารักใคร่ในตัวเรามากยิ่งขึ้นและจะเป็นเหตุทำให้นางเสียโอกาสบรรลุธรรมควรที่เราจะกล่าวคำพูดที่ทำให้นางหมดอาลัยในตัวเรานางจะได้บรรลุธรรมพอคิดแบบนั้นสามเณรจึงกล่าวแก่ภิกษุณีว่าท่านมัวทำอะไรอยู่ทำไมจึงตัดไม่ได้แม้กระทั่งความรักถ้อยคำของสามเณรกุมารกัสสปะทำให้นางรู้สึกน้อยใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่งและคิดว่าเราร้องไห้เพราะคิดถึงลูกชายนานถึง12 ปีเมื่อพบลูกชายแล้วกลับถูกพูดจาตัดเยื่อใยให้ต้องช้ำใจอีกนางจึงตัดลักตัดอะไรหมดความสิเนหาในตัวลูกชายอย่างสิ้นเชิงเดินกลับไปยังสำนักภิกษุณีแล้วตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตั้งแต่นั้นมาไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตตผลจนสามเณรกุมารกัสสปะอายุครบก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุได้ชื่อว่าพระกุมารกัสสปะต่อมาบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานและศึกษาเล่าเรียนพระพุทธวจนะแต่ก็ยังไม่ได้มรรคผลอันใดจึงได้กลับมาเรียนพระกรรมฐานให้ดีขึ้นอีกแล้วไปอยู่ที่ป่าอันทวันครั้งนั้นได้มีพรหมชั้นสุทธาวาสผู้ซึ่งในอดีตชาติเคยเป็นสหายปฏิบัติสมณธรรมร่วมกันกับพระกุมารกัสสปะในครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วจุติไปเกิดเป็นพรหมในชั้นสุทธาวาสนั้นเห็นพระกุมารกัสสปะบำเพ็ญเพียรอย่างหนักก็ยังไม่บรรลุพระอรหัตตผลจึงอยากจะช่วยจึงลงมาปรากฏกายในสถานที่อยู่ของพระกุมารกัสสปะในเวลาหลังเที่ยงคืนพระกุมารกัสสปะเห็นแสงสว่างจากรัศมีของเท้ามหาพรหมจึงถามว่าใครอยู่ที่นั่นพรหมท่านนั้นจึงเล่าย้อนอดีตชาติให้ฟังแล้วบอกว่าท่านจงจดจำปัญหานี้แล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถามปัญหานี้โดยว่านอกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีผู้อื่นที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้จากนั้นพรหมก็พูดปัญหาให้ฟังพระกุมารกัสสปะก็จดจำไว้แล้วพรหมก็เหาะกลับไปยังพรหมโลกตามเดิมในวันรุ่งขึ้นพระกุมารกัสสปะจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายบังคมแล้วทูลถามปัญหาตามที่พรหมได้กล่าวไว้โดยปริศนานั้นถอดความสรุปได้ดังนี้ค่ะมีจอมปลวกหนึ่งกลางคืนพ่นควันกลางวันลุกเป็นไฟพราหมณ์คนหนึ่งสั่งศิษย์ชื่อสุเมธให้เอาจอบมาขุดจอมปลวกนั้นสุเมธจึงขุดลงไปพบลิ่มสลักพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปพบอึ่งอ่างพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบทางสองแพร่งพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบหม้อน้ำด่างพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบเต่าพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบเขียงหั่นเนื้อพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบชิ้นเนื้อพราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไปขุดลงไปอีกพบพญานาคพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์บอกว่าก็อย่าไปทำอันตรายมันจงเคารพนอบน้อมมันอย่างดีที่สุดและพรหมนั้นถามว่า
1. จอมปลวก 2. กลางคืนเป็นควัน 3. กลางวันเป็นไฟ 4. พราหมณ์ 5. สุเมธผู้เป็นศิษย์ 6. จอบ 7. เครื่องขุด 8. ลิ่มสลัก 9. อึ่งอ่าง 10. ทางสองแพร่ง 11. กระบอกกรองน้ำ 12. เต่า 13. เขียง 14. ชิ้นเนื้อ 15. นาคแต่ละสิ่งนี้คืออะไร พระพุทธเจ้าไขปริศนาให้พระกุมารกัสสปะฟังดังนี้ว่าจอมปลวกนั้นหมายถึงร่างกายนี้เพราะว่าจอมปลวกเกิดจากตัวปลวกนำดินมาผสมกับน้ำลายเหนียวๆแล้วก่อขึ้นเป็นจอมปลวกร่างกายของคนเราอันประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่และขันธ์ห้าเช่นกันจอมปลวกมีรูพุนมีตัวปลวกอยู่อาศัยจอมปลวกต้องแตกสลายแม้ร่างกายก็ต้องเน่าเปื่อยเช่นกันคำว่ากลางคืนเป็นควันนั้นหมายถึงวิตกคืออาการนึกคิดคนเราเมื่อเวลากลางคืนมันจะคิดวางแผนว่าจะทำนั่นทำนี่จนสมองเต็มไปด้วยโครงการต่างๆเต็มไปหมดมีอาการดุจควันไฟที่คุกรุ่นอยู่คำว่ากลางควันเป็นไฟหมายถึงพอเช้ามาต้องรีบเร่งทำงานตามที่คิดไว้กายเหน็ดเหนื่อยจึงเปรียบเหมือนไฟที่ลุกโผล่คำว่าพราหมณ์หมายถึงผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ในกรณีนี้เปรียบเหมือนพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าสุเมธหมายถึงพระภิกษุผู้ยังเป็นเสขะผู้มีปัญญากำลังศึกษาในไตรสิกขาคำว่าจอบหมายถึงปัญญาเป็นเครื่องขุดตักรากเหง้าของความโง่ออกได้หมดคำว่าการขุดหมายถึงความเพียรเจริญสติปัฏฐานสี่พิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้เห็นว่าเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอนคำว่าลิ่มสลักหมายถึงอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัววิชชาคือความรู้ไม่ให้เกิดขึ้นจึงเปรียบดั่งลิ่มสลักหรือกรประตูที่ไม่ยอมให้ประตูเปิดคำว่าอึ่งอ่างได้แก่ความโกรธเพราะความโกรธมีลักษณะทำให้ใจพองขึ้นเหมือนอึ่งอ่างคำว่าทางสองแพร่งคือความสงสัยลังเลเหมือนทางสองแพร่งที่คนไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีคำว่ากระบอกน้ำหมายถึงนิวรณ์5ประการคนที่มีนิวรณ์ทั้ง5อยู่ในใจไม่สามารถจะแสวงหากุศลธรรมให้ติดตัวอยู่ได้คำว่าเต่าหมายถึงอุปาทานขันธ์ทั้ง5ซึ่งเหมือนกับเต่าที่มี4ขามี1หัวรวมเป็น5คำว่าเขียงได้แก่กามคุณ5มันไม่ต่างกับคนที่วางชิ้นเนื้อไว้บนเขียงแล้วเชือดชำแหละด้วยมีดคำว่าชิ้นเนื้อได้แก่ความรักใคร่เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งหลายอันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในภายหลังและคำว่านาคหมายถึงพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้วเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงจึงเรียกว่านาคแปลว่าผู้ประเสริฐพระกุมารกัสสปะพิจารณาความคิดและจิตเพื่อบรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายค่ะสมัยหนึ่งพระกุมารกัสสปะเดินทางเผยแพร่ธรรมพร้อมพระสงฆ์ประมาณ500รูปไปถึงเมืองเสตัพพยะแล้วพักอยู่ที่ป่าไม้สีเสียดนอกเมืองข่าวแพร่ไปทั่วเมืองว่ามีพระอรหันต์ผู้มีปัญญาเฉียบแหลมมาพักอยู่ชาวเมืองจึงพากันเดินทางออกจากเมืองเพื่อไปพบพระกุมารกัสสปะและที่เมืองนี้เองค่ะมีพระราชานามว่าพระเจ้าปายาสีมีความเชื่อแบบสุดโต่งว่าตายแล้วสูญไม่มีโลกหน้าเมื่อพระราชาทราบว่าชาวเมืองจำนวนมากกำลังไปหาพระอรหันต์รูปหนึ่งก็คิดว่าพระรูปนี้คงไปสอนให้คนเชื่อเรื่องโลกหน้าอีกแน่เราจะไปโต้เถียงกับท่านจึงเดินทางไปหาพระกุมารกัสสปะเมื่อพระเจ้าปายาสีเสด็จไปถึงการโต้วาทะก็ได้เกิดขึ้นโดยพระเจ้าปายาสีได้ตรัสว่าพระองค์เชื่อว่าโลกหน้าไม่มีคนตายแล้วสูญไม่มีการเกิดใหม่ทำดีทำชั่วก็ไม่มีผลกรรมพระกุมารกัสสปะจึงไม่ได้เถียงทันทีแต่ถามกลับแบบใช้เหตุผลว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ในโลกนี้หรือโลกหน้าพระเจ้าปายาสีตอบว่าพระจันทร์พระอาทิตย์อยู่โลกหน้าเป็นเทวดาพระกุมารกัสสปะจึงตอบว่า
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าโลกหน้ามีอยู่สิเพราะพระเจ้าปายาสียอมรับเองว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในโลกอื่นแต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าปายาสีก็ยังดื้อโดยพูดว่าแม้จะพูดอย่างนั้นข้าพเจ้าก็ยังเชื่อว่าโลกหน้าไม่มีท่านจึงถามอย่างใจเย็นว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มหาบพิตรยังเชื่อแบบนั้นอยู่พระเจ้าปยาสีก็ตรัสว่าพระองค์ทดลองเองหลายวิธีเช่นพระองค์เคยสั่งคนชั่วว่าถ้าตายแล้วตกนรกจริงให้กลับมาบอกแต่ไม่มีใครกลับมาเลยพระกุมารกัสสปะตอบว่าก็เหมือนนักโทษประหารย่อมไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาได้สัตว์ที่เกิดในนรกเช่นกันไม่สามารถกลับมาบอกได้พระเจ้าปายาสีก็ยังไม่ยอมแพ้จึงตรัสต่อไปว่าพระองค์เคยรับสั่งกับคนดีว่าถ้าไปสวรรค์ให้กลับมาบอกแต่ก็ไม่มีใครกลับมาพระกุมารกัสสปะตอบว่ามีสองเหตุผลคือ 1. เวลาในสวรรค์กับโลกมนุษย์ไม่เท่ากันวันเดียวบนสวรรค์เท่ากับหลายสิบหรือ100 ปีของมนุษย์ 2. ผู้ที่ไปสวรรค์แล้วไม่อยากกลับมาโลกมนุษย์อีกเหมือนคนที่ขึ้นจากหลุมสกปรกแล้วย่อมไม่อยากกลับลงไปอีกแม้พระกุมารกัสสปะจะแก้ข้อนี้ได้พระเจ้าปายาสีก็ยังไม่ยอมแพ้จึงตรัสต่อไปอีกว่าพระองค์เคยเอานักโทษใส่หม้อปิดฝาเผาเพื่อดูว่าวิญญาณออกจากร่างทางไหนแต่ก็ไม่เห็นอะไรออกมาพระกุมารกัสสปะตอบว่าเวลาคนฝันจิตออกไปเที่ยวได้แต่คนที่เฝ้าก็ไม่เห็นว่าออกทางไหนจิตหรือวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นได้ถึงพระกุมารกัสสปะจะแก้ข้อที่3ได้อีกพระเจ้าปายาสีก็ยังไม่ยอมแพ้จึงตรัสต่อไปว่าพระองค์เคยทดลองชั่งน้ำหนักก่อนตายและหลังตายเขาพบว่าศพหนักกว่าตอนยังมีชีวิตจึงคิดว่าไม่มีวิญญาณออกจากร่างพระกุมารกัสสปะตอบว่าร่างกายที่มีชีวิตมีพลังและธาตุไฟย่อมเบากว่าร่างกายที่ตายแล้วจนมาถึงข้อที่4พระกุมารกัสสปะจะแก้ได้อีกพระเจ้าปยาสีก็ยังไม่ยอมแพ้จึงตรัสต่อไปว่าพระองค์เคยสั่งให้ชำแหละศพนักโทษประหารเพื่อดูว่าวิญญาณอยู่ตรงไหนแต่หาไม่พบพระกุมารกัสสปะตอบด้วยอุปมาว่าเหมือนเสียงสังเรารู้ว่าเสียงออกมาจากสังแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงออกมาจากช่องไหนสิ่งที่ไม่มีรูปร่างย่อมไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาพระกุมารกัสสปะสรุปให้ฟังว่าการทดลองของพระเจ้าปายาสีผิดวิธีตั้งแต่ต้นเหมือนเด็กที่พยายามหาไฟโดยผ่าไม้สีไฟสับไฟสับไม้โขลกไม้แต่ไม่รู้วิธีสีไฟที่ถูกต้องจึงไม่เกิดไฟการพิสูจน์เรื่องโลกหน้าก็เช่นเดียวกันแม้จะเริ่มเข้าใจเหตุผลแล้วแต่พระเจ้าปยาสียังลังเลเพราะตนเคยประกาศความเห็นนี้ไปทั่วถ้าเปลี่ยนความคิดจะเสียหน้าพระกุมารกัสสปะจึงยกอุปมา4 เรื่องเพื่อสอนว่าควรกล้ายอมรับความจริงเช่นคนหลงเชื่อคำหลอกจนทิ้งเสบียงคนแบกขี้หมูแต่คิดว่าเป็นของดีนักพนันที่โกงจนเกิดอันตรายและคนที่ไม่ยอมทิ้งของไร้ค่าแม้พบของมีค่าจนในที่สุดพระเจ้าปยาสียอมรับเหตุผลและประกาศตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตหลังจากพระเจ้าปยาสียอมรับคำสอนของพระกุมารกัสสปะแล้วพระองค์ก็เริ่มทำบุญถวายทานแก่พระสงฆ์และคนยากจนเป็นประจำแต่มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งคือพระองค์ทำทานแบบไม่ใส่ใจอาหารที่ถวายไม่ดีเช่นปลายข้าวกับน้ำผักดองเสื้อผ้าที่ให้ก็เก่าทำทานแบบขอให้จบไปไม่มีความเคารพในผู้รับมีชายหนุ่มชื่ออุตรมานพที่ถวายทานแก่เหล่าภิกษุบ่อยๆเห็นพฤติกรรมนี้แล้วรู้สึกว่าไม่เหมาะสมเขาจึงทำทานอย่างประณีตทุกครั้งที่ทำทานเขาจะอธิษฐานเสียงดังว่าด้วยผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้พบปยาสีเพียงในชาตินี้อย่าได้พบกันอีกในชาติหน้าเลยเมื่อได้ยินหลายครั้งพระเจ้าปยาสีจึงเรียกอุตรมานพมาถามว่าเหตุใดจึงไม่อยากพบเราในชาติหน้าอุตรมานพตอบตรงๆว่าเขาไม่ได้เกลียดพระองค์
แต่ไม่ชอบวิธีทำทานของพระองค์เพราะให้ของที่ไม่ดีทำทานโดยไม่เคารพและทำแบบเสียไม่ได้พระเจ้าปยาสีเมื่อได้ฟังเหตุผลก็คิดตามและเห็นว่าตนทำทานไม่ถูกต้องจริงจึงแต่งตั้งอุตรมานพให้เป็นผู้ดูแลในการจัดถวายทานอุตรมานพจึงแนะนำว่าพระองค์ใช้ของแบบไหนก็ควรให้ทานด้วยของระดับเดียวกันพระเจ้าปยาสีก็ยอมทำตามโดยให้จัดทานอย่างดีทั้งแก่พระสงฆ์และคนยากจนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะด้วยเหตุที่พระกุมารกัสสปะแสดงธรรมโปรดพระเจ้าปยาสีโดยการแสดงธรรมได้อย่างวิจิตรพิสดารทั้งข้ออุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้ผู้ฟังรู้แจ้งเห็นจริงพระบรมศาสดาจึงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้แสดงธรรมอันวิจิตรพระกุมารกัสสปะนั้นได้เป็นกำลังช่วยเหลือกิจการพระศาสนาเต็มกำลังความสามารถดำรงอายุสังขารสมควรแก่การเวลาแล้วก็เข้านิพพานค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระกุมารกัสสปะเอตทัคคะในทางผู้แสดงธรรมอันวิจิตรหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ